ในวิดีโอชุดนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมั่นของเครื่องมือนะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงความเชื่อมั่นของเครื่องมือเนี่ยนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่ามันคือความคงเส้นคงวาของการวัดโดยที่เมื่อเรานำเครื่องมือไปวัดกี่ครั้งก็ตามนะครับค่าที่ได้จากการวัดก็จะมีค่าเท่ากันหรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงกันทุกครั้งแสดงว่าเครื่องมือที่เราใช้มีค่าความเชื่อมั่นสูงนะครับเรื่องแรกที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วก็มาฝึกคำนวณในการหาค่าความเที่ยงตรงความเชื่อมั่นนะครับของเรื่องแรกคือเรื่องของวิธีการทดสอบซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้จะเป็นการนำเครื่องมือชุดเดียวกันนี่แหละไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่าง2ครั้งด้วยกันนะครับโดยครั้งแรกกับครั้งหลังเนี่ยก็น่าจะห่างกันประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับเพราะว่าถ้านานเกินไปก็จะทำให้กลุ่มตัวอย่างเกิดการเรียนรู้แต่ถ้าเร็วเกินไปนะครับก็ยังพอจะจำคำตอบได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นการเลือกคำตอบโดยที่ไม่ต้องใช้ความคิดมากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้ในการหาค่าสถิติของการทดสอบซ้ำเนี่ยเราก็จะใช้สถิติสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบ Pearson นะครับหรือว่า Pearson Correlation Product Moment นะครับที่เราคุ้นเคยกันลองมาดูนะครับว่าในกรณีที่สมมุติว่าเราได้เอาแบบทดสอบของเราเนี่ยนะครับไปทดสอบและเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เก็บข้อมูลกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับครั้งที่1ทำไปได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเราเก็บมาเรียบร้อยครั้งที่2ห่างกัน 1-2 อาทิตย์นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ประมาณ2อาทิตย์นี่แหละที่เหมาะสมนะครับวิธีการใช้ข้อมูลที่เราจะคำนวณนะครับอย่างที่ผมเคยบอกมาจากหลายๆสูตรที่เราคำนวณกันเนี่ย Excel ช่วยเราได้เยอะมากนะครับในการที่เราจะเอามาใช้ Excel คำนวณดีกว่ากดเครื่องคิดเลขนะครับ Excel นี่ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่พวกเราคุ้นเคยนะครับเรียนรู้มาตั้งแต่สมัยประถมนะครับจนถึงระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะครับน่าจะเข้าใจง่ายนะครับก็เป็นสูตรที่น่าจะเข้าใจง่ายแล้วก็ง่ายกว่าการคำนวณมือแน่ๆนะครับก่อนอื่นทบทวนกันก่อนนะครับก่อนที่หลังจากที่เราเก็บข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเนาะว่าครั้งที่1ครั้งที่2นะครับเอาไปทดลองกับกลุ่มตัวอย่างของเราหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับในงานนี้ผมทดลองกับนักเรียน10คนนะครับมาเป็นตัวอย่างให้เราทดลองกับนักเรียน10คนนะครับครั้งที่1ได้เท่าไหร่เก็บมาเรียบร้อยแล้วครั้งที่2ได้เท่าไหร่เก็บมาเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนอื่นทบทวนสูตรกันนิดนึงนะครับสูตรของการหาสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ของเพียร์สันเนี่ยนะครับถ้าเราดูตามสูตรเนาะแล้วก็สูตรตามนี้ตามที่เราได้ทบทวนกันเบื้องต้นเรื่องของการคำนวณสูตรนะครับส่วนของการแปรผลถ้าเราพิจารณาดูนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าค่าความเชื่อมั่นเนี่ยถ้ายิ่งสูงนะครับมีค่าความเชื่อมั่นสูงนะครับ1จนถึง0.0 ถึง1เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกณฑ์ของค่าความเชื่อมั่นแต่ถ้าเข้าใกล้1เมื่อไหร่แสดงว่ามีความเชื่อมั่นสูงมากนะครับถ้าอยู่แค่ 0.01 ถึง 0.19 เนี่ยก็ถือว่ามีค่าความเชื่อมั่นต่ำนะครับเดี๋ยวอันนี้เราคำนวณไปแล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับมาเปรียบเทียบเกณฑ์นะครับผลที่เราได้กับเกณฑ์ของเราก่อนละกันนะครับทำความเข้าใจเบื้องต้นกับสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเวลาที่เราจะใช้ Excel ในการคำนวณนะครับทำตารางตามผมเลยนะครับสมมติว่าเราไปเก็บมา10คนเราก็ใส่จำนวนคนให้เรียบร้อยนะครับนี่คือตัวอย่างของเราสอบครั้งที่1ได้เท่าไหร่ผมลองดูนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ผมเก็บมาเบื้องต้นนะครับคนที่1ได้เท่าไหร่เรากรอกคะแนนให้เรียบร้อยคนที่2 3 4ได้เท่าไหร่นะครับในการสอบครั้งที่1เช่นกันพอสอบครั้งที่2นะครับได้เท่าไหร่ก็ใส่มาให้ครั้งที่1เนี่ยเป็น x นะครับตามสูตรนะตามสูตรข้างบนเนี่ยนะครับครั้งที่1เป็น x ครั้งที่2เป็น y นะครับแล้วเราก็มาคำนวณหาตามสูตรเลยครับสูตรต้องการอะไรบ้างต้องการหาซิกมา x y ต้องการหาซิกมา x ซิกมา y อันนี้ไม่ยากนะครับดูตามสูตรและดูตามตารางได้เลยผมลองทำตารางคร่าวๆมาให้พวกเราได้ดูนะครับหน้าตาตารางจะประมาณอย่างนี้นะครับเมื่อกรอกไปแล้วครั้งที่1ครั้งที่2นะครับครั้งที่1คูณครั้งที่2ได้เท่าไหร่นะครับเอาคะแนนครั้งที่1ของแต่ละคนเนี่ยมายกกำลัง2เอาคะแนนครั้งที่1ครั้งที่2ของแต่ละคนมายกกำลัง2ก็จะเป็นข้อมูลตามตารางนี้นะครับแต่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆคือผลรวมนะครับของครั้งที่1ครั้งที่2หรือตามสูตรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเขียนไว้ข้างล่างเป็นซิกมา x ซิกมา y ซิกมาคือผลรวมนะครับซิกมา y ซิกมา x y เท่าไหร่ซิกมา x กำลัง2เท่าไหร่ซิกมา y กำลัง2เท่าไหร่นะครับอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับหลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
นะครับวิธีการคำนวณไม่ยากครับผมเวลาเราคุ้นเคยอยู่แล้วในการหาค่าคำนวณจาก Excel นะครับอย่างเช่นกรณีนี้ต้องการหาค่า x y ทำไงครับวิธีการไม่ยากเลยเข้าไปที่ฟังก์ชันนะครับหลายคนเข้าฟังก์ชันนะครับแต่สำหรับผมมองว่าถ้าเป็นบวกลบคูณหารธรรมดาง่ายๆเนี่ยแล้วจริงๆเราเขียนสูตรน่าจะสะดวกกว่านะครับเพราะจริงๆก็คือหยิบมาคูณกันนะครับลองดูเนาะสูตรซิกมา x ตัว x คูณ y นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเวลาเราเขียนสูตรทุกครั้งเขียนเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับเอาค่าไหนคูณค่าไหนเราบอกว่าจะเอาค่าที่ b1 เนาะคือ9คูณกับ8นะครับ9คูณ8แล้วก็กดไปที่9นะครับเครื่องหมายคูณหรือดอกจันนะครับแล้วก็คูณกับ8ก็คือเซลล์นี้นะครับมันก็จะขึ้นเป็นสูตรมาให้เราแล้วกด enter ครับผมได้72นะครับสะดวกเนาะ x กำลัง2ทีนี้ผมทำทีเดียวเนาะแล้วก็เราจะได้คำนวณแล้วเราก็จะได้สะดวกในการ copy สูตรทีเดียวเลยนะครับ x กำลัง2ความหมายก็คือเอาค่าเดิมคูณค่าเดิมถูกไหมครับแล้ว x ค่า x ก็คือ9นะเพราะฉะนั้นสูตรคือเครื่องหมายเท่ากับนะครับเอา9คูณ9คือ9คูณก็คือดอกจันนะครับคูณกับ9อีกครั้งหนึ่งกดไปที่เดิมครับได้เท่าไหร่เอ่ย enter นะครับ81นะครับ99 81เนาะ9กำลัง2นะครับ y กำลัง2ก็เช่นกันครับ y กำลัง2ก็เครื่องหมายเท่ากับนะครับเอา8คูณ8นะครับดอกจันคูณ8ก็กดไปที่8อีกครั้งหนึ่งครับเซลล์มันก็ขึ้นมาเรียบร้อยครับอันนี้คือเราก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นมาแล้วนะครับแต่เรามี10คนเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ copy สูตรได้เลยนะครับคลุมนะแล้วก็เวลา copy ก็คือเลือกลากเมาส์นะครับเคลื่อนเมาส์มาที่มุมขวามือของเซลล์นะครับแล้วก็ลากลงไปเลยครับผมโอเคนะครับเรียบร้อยถูกต้องเนาะตรวจสอบนิดหน่อยครับลองดูนะ y กำลัง2 6 6 36ถูกไหมถูกต้องนะครับ7 7 49ถูกต้องฝั่ง x บ้างนะครับ x 99 81โอเคถูกต้องนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เขาต้องการคือซิกมา x ก็คือผลรวมของ x นะครับการหาสูตรผลรวมจำได้ไหมครับจริงๆสูตรผลรวมเนี่ยไม่ยากเลยนะครับมีอยู่2ที่จะไปฟังก์ชันหรือจะมามุมขวาบนของไฟล์ Excel เนี่ยนะครับตรง Sigma เห็นไหมครับ Auto Sum อันนี้ก็จะใช้ได้นะครับโดยส่วนใหญ่เพื่อจะความเข้าใจเบื้องต้นนะครับเราไปที่ Insert Function นะครับตรงเครื่องหมายที่เราเห็นเนี่ยนะครับ fx นะครับผลรวมผลบวกนะครับก็คือ sum เพราะฉะนั้นเราคลิก sum นะครับเดี๋ยวคลิกเข้าไปครับผมเจออะไรบ้างครับมันก็จะขึ้นกรอบมาใช่ไหมครับว่าเราจะคำนวณใช้ข้อมูลส่วนไหนถึงส่วนไหนนะครับเราตรวจสอบทุกครั้งนะครับผมจะย้ำว่าอันนี้ต้องตรวจสอบดีๆเพราะว่าบางทีตัวเครื่องนะครับหรือสูตรที่เวลาที่เขาคำนวณมาให้เราเนี่ยเขาก็เมื่อไหร่เห็นตัวเลขเขาก็จะเอามาหมดนะครับแต่ว่าดูดีๆว่าเราจะเอาตัวเลขตั้งแต่เซลล์ไหนถึงเซลล์ไหนนะครับเราต้องการ9ไล่ลงมาจนถึงตัว8เนี่ยนะครับก็คือ9อยู่ที่เซลล์ B15 ใช่ไหมครับกับเซลล์สุดท้ายที่เราต้องการคำนวณก็คือ B24 งั้นก็แปลว่า B15 ถึง B24 อันนี้ถูกต้องแล้วเนาะเราลอง enter ดูครับว่าผลรวมจะเป็นเท่าไหร่ได้78นะครับผมอยากให้อยู่ตรงกลางโอเคได้78นะครับอันอื่นล่ะซิกมา y เป็นเท่าไหร่ครับจะคำนวณเหมือนเดิมก็ได้นะครับหรือวิธีการง่ายๆของเราก็คือใช้วิธีการ copy cell นะครับ copy สูตรไปครับ copy สูตรก็คือใช้เมาส์ไปไว้มุมขวามือแล้วก็ลากเนาะโอเคนะครับตอนนี้เราได้ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราเห็นแล้วไหมครับว่าการใช้ Excel เนี่ยมันช่วยทำให้อำนวยความสะดวกให้กับเราเยอะพอสมควรเลยนะครับไม่ต้องมากดเครื่องคิดเลขให้เสียเวลานะครับตอนนี้เราได้ข้อมูลแล้วนะครับว่า Sigma x เท่ากับ78 Sigma y เท่ากับ70 Sigma x คูณ y เท่ากับ552 Sigma x ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ยนะครับเท่ากับ618แล้วก็ Sigma y ทั้งหมดยกกำลัง2Sigma y กำลัง2เนี่ยเท่ากับ502นะครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปเราจะมาเรียนรู้นะครับแล้วก็มาคำนวณตามสูตรนี้เลยนะครับไม่ยากเลยแทนค่าเข้าไปในสูตรแทนตัวเลขเข้าไปในสูตรนะครับเราก็จะได้คำตอบ